สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมียวเหมียวไดอารี่ค่ะเคยได้ยินคนโบราณพูดกันไหมคะว่าเมื่อเราได้พบคู่แท้ค่ะจะมีสัญญาณการสื่อสารบางอย่างนะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าคนนั้นน่ะเป็นคนที่ใช่สำหรับเราหรือเปล่านะคะวันนี้นะคะเหมียวเหมียวมี10ข้อสัญญาณที่น่าสนใจนะคะให้คนที่กำลังเป็นคู่รักหรือที่กำลังคบกันอยู่ลองเป็นตัวไกด์ไลน์หรือว่าเป็นตัวที่ช่วยในการดูว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับเราหรือเปล่านะคะข้อแรกนะคะเราลองสังเกตดูนะคะว่าเวลาเราอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยเรารู้สึกสบายใจเมื่อเราได้อยู่ใกล้ๆกันไหมโดยที่เรานะคะจะสามารถรับรู้ได้นะคะโดยที่คล้ายๆเหมือนกับเราจะใช้ใจสัมผัสได้อะค่ะว่าเวลาเราอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยเราจะมีแต่ความรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกว่าโลกเนี่ยมันมีแต่ความสุขเราจะไม่รู้สึกร้อนรนและคนนั้นน่ะจะทำให้เราแบบมีแต่เรื่องที่ดีทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ใกล้ๆเขาแล้วเนี่ยแล้วทำให้เราเนี่ยสบายใจที่จะเป็นตัวของตัวเราเองอย่างนี้นะคะส่วนข้อ2นะคะเราก็ควรจะมีความชอบที่คล้ายๆกันหรือว่าเหมือนกันนะคะแต่ถ้าบางอย่างไม่เหมือนกันขอให้มีจุดเล็กๆอะไรบ้างที่ว่ามีเหมือนกันขอให้เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างเช่นเรื่องของการใช้ชีวิตอะไรบางอย่างอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้นะคะมีแนวทางที่ไปในทิศทางเดียวกันนะคะแล้วก็ข้อ3นะคะก็คือเรามักจะโทรชนกันบ่อยๆหรือบางทีส่งข้อความหากันในเวลาที่ใกล้เคียงกันมากๆค่ะบางครั้งนะคะเราจะบางทีเราจะโทรหาเขาอาจจะโทรมาในจังหวะที่ใกล้กันเหมือนโทรสวนกันไปสวนกันมาโดยที่ต่างคนต่างไม่ได้นัดกันมาก่อนว่าจะโทรหากันในเวลานี้แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่เราจะสังเกตได้นะคะส่วนข้อ4นะคะก็คือเวลาทางคนที่เรารักเนี่ยค่ะมีข้อบกพร่องอะไรเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วเราก็พร้อมที่จะยอมรับได้อย่างเต็มใจไม่รู้สึกว่ามันฝืนความรู้สึกเราหรือเราจะไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนข้อ5นะคะเราจะรู้สึกอินแล้วเราก็จะมีความสุขแล้วก็จะสนุกเสมอนะคะที่เราได้ทำอะไรร่วมกันแม้ว่ากิจกรรมหรือว่าสิ่งที่ทำนั้นจะเป็นสิ่งที่ทำกันบ่อยๆก็อย่างเช่นบางทีเราคุยกันเรื่องเดิมๆแต่เราก็ยังจะสามารถหัวเราะแล้วก็ยังมีความสุขแล้วก็ยังอยากฟังในสิ่งที่เขาพูดในเรื่องนั้นได้อยู่เสมออย่างนี้นะคะข้อ7นะคะเราทั้งคู่นะคะก็จะกล้าเปิดเผยให้คนอื่นได้รู้ว่าคนนี้ค่ะคือแฟนของเราหรือคนรักของเราเราก็จะไม่อายนะคะที่เราจะบอกใครต่อใครว่าคนนี้เป็นคนที่เรารู้สึกดีอย่างเงี้ยค่ะส่วนข้อ8นะคะคนทั้งคู่นะคะหรือเราทั้งสองคนนะคะก็จะไม่อายที่เราจะทำอะไรประหลาดหรือจะตลกต่อหน้ากันและกันอย่างบางทีนะคะเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราเนี่ยไม่กล้าทำเรื่องนี้ต่อหน้าคนอื่นแต่ถ้ากับคนที่เรารักเราชอบเนี่ยเราจะกล้าทำอะไรที่ประหลาดเพี้ยนอะไรอย่างนี้นะคะส่วนข้อ9นะคะแม้ว่ารูปร่างหน้าตาของคนที่เรารักจะเปลี่ยนไปยังไงนะคะแต่ใจในใจของเราเนี่ยคนนั้นก็จะรู้สึกว่าเป็นเดอะวันเสมอเราก็จะรู้สึกว่าเขาน่ารักแล้วก็ดูดีที่สุดในสายตาของเราเสมอข้อ10นะคะเราจะไม่มีความลับต่อกันค่ะแล้วกล้าที่จะเปิดเผยกันอย่างตรงไปตรงมาเราทั้งคู่นะคะก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับประมาณว่าเราไม่อยากโกหกเขาไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเราก็อยากจะเป็นคนเล่าให้เขาฟังเป็นคนแรกอยากให้เขารับรู้เป็นคนแรกมีเรื่องอะไรเราก็อยากจะคุยให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่เหมือนคิดว่าทุกคนนะคะก็อยากจะคุยให้คนรักเราได้รู้นะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะจาก gangbeauty.com ค่ะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับฟังค่ะ